มือนอูฐ อุด อูฐ อุดแปลว่า อูฐเหรอขมู ขมู เข้าขมู ขมูถ้าอยู่ทะเล ขมูอ๋อขมูค ถ้า รับ อยู่ทะเลทรายจะมีอูฐใช่ไหม ค่ะ บูใช่ไหมครับ ใช่ บู ที่เป็นอูฐมีหลัง อ่า ใหญ่ๆสูง บูทะเล บุตรทะเล มูมีทะเลอยู่ทะเลได้ อ เหรอยู่ ครับ ทะเลทราย โกพีพี ใช่ แบบนี้เข้าใจ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเหรอครับ รู้ได้ยังไง โอเคครับ